สวัสดีตอนเช้าวันที่3นะครับวันอาทิตย์ก็ด้วยความที่เยอรมันเนี่ยเป็นประเทศที่แบบวันอาทิตย์หยุดเยอะใช่ไหมล่ะก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่เดี๋ยวลองดูก่อนดีกว่าตอนนี้ก็อยู่ข้างหน้าห้องนั่งเล่นของเขากับแมวของอีวานครับก็อายุเยอะเหมือนกันหลับไปแล้ว โอเคแล้วตอนนี้ก็มานั่งหลังบ้านอีว่านะครับก็ข้างหลังก็มีสระว่ายน้ำแล้วก็มีสวนที่ค่อนข้างสวยส่วนไปทางนั้นน่ะไปทางนั้นก็จะมีภูเขาเล็กน้อยที่อยู่นอกบ้านครับโอ้แล้วตรงนี้ก็มีลานโมเวอร์โอ้ scratch แต่ว่าก่อนไปนะครับเขาก็ทำข้าวให้กินนี่เป็นเนื้ออะไรสักอย่างมันบดแล้วก็ไม่รู้คืออะไรแต่รู้ว่ามีสลัดด้วยโอเคแล้วตอนนี้ก็ออกเดินทางมาแล้วนะครับคือเมื่อกี้ก็กินข้าวที่บ้านอีว่าเสร็จแล้วก็ประมาณบ่าย2เสร็จแล้วอีว่าเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาส่งที่สถานีอูบานนะครับซึ่งมันจะถูกกว่านี่เราตะกี้ที่ขับผ่านมาก็คือ concentration camp ของฮิตเลอร์นะครับแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงมันเยอะเท่าไหร่โอเคแต่ตอนนี้เราจะรอไปดูว่าขึ้นสถานีไหนแล้วเดี๋ยวจะคือพ่อแม่อีว่าเขาแนะนำให้ลองไปขึ้นไอ้ television tower ซึ่งมันเป็น tower ที่อยู่ข้างๆไอ้ BMW Museum ซึ่งเราก็จะไปขึ้นงานดูแล้วตอนแรกอีว่าจะขับรถไปถึงส่งให้ที่นู่นแต่ว่ามันดันมีมาราธอนสักอย่าง something มาราธอน something so แล้วเราก็จะเขาก็เลยเปลี่ยนใจที่จะไปส่งขึ้นรถไฟแทนเพราะว่ามันปิดถนนโชคร้ายมากโอเคแล้วตอนนี้ก็มาถึงที่สถานีอูบาแล้วนะครับสรุปว่าเข้าใจผิดคืออีว่าเขาจอดรถตรงนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะไปTelevision Tower ด้วยก็ขึ้นจากปลายสถานีแล้วก็มาเปลี่ยนอีกรถไฟจากU2เป็นU3ก็คล้ายๆกับคล้ายๆกับวันแรกที่มา BMW Museum โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะขึ้นไปตึกTower Olympic Trump แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเลยดีกว่าโอเคตอนนี้ก็อยู่บนที่ตึกโอลิมเปียแล้วนะครับก็อันนี้จะเป็นตอนนั้นเราขึ้นมาจากรถไฟจากตรงนั้นตรงนี้แล้วก็เดินมาพื้นแล้วก็เข้ามาข้างล่างนี้ตรงนั้นก็คือ BMW Museum อันนี้คือ BMW Museum อันนี้คือ Headquarter อันนี้คือ Factory แล้วตรงนี้ก็คือ BMW Belt นะครับส่วนตรงนั้นก็คือ Arena กลมๆนั่นน่ะคือ Arena แต่ว่าก็คล้ายๆกับ Seoul Tower เลยนะถัดมาอีกมุมนะครับก็ตรงนี้จะเป็น Olympic Park นะครับก็ตรงนั้นก็จะมีสนามอะไรสักอย่างนึงแล้วตอนนี้คือมีนั่นอยู่ตอนนี้คือมีคือเพิ่งมาราธอนเพิ่งจบไปเว้ยส่วนมาทางขวานะครับตรงนั้นก็จะเป็นที่อยู่ของนักโอลิมปิกตอนนี้มันก็ราคาค่อนข้างถูกแล้วใช่ส่วนฝั่งนี้จะเป็นCity Center นะครับของมิวนิกก็ประมาณนี้เป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันโอเคขึ้นมาด้านบนนะครับมันก็จะคล้ายๆกับใบหยกแล้วกันเนาะคือมันก็จะมีที่กั้นอะไรอย่างนี้เต็มเลยแล้วก็เราก็จะมีมองออกไปได้ข้างบนนี้ก็ลมแรงใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าก็เรียกว่าอะไรก็
ก็ได้เป็นปกติของที่สูงแล้วมั้ง186 เมตรจากพื้นก็แปลว่าประมาณ700เกือบ700 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับโอเคนะครับก็คือถ้าเท่าที่เห็นเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเมืองใช่ไหมที่ the big cities มันคือเมืองที่ใหญ่มากแต่ว่าข้างล่างเนี้ยก็จะมีเห็นตรงนี้ใช่ไหมล่ะนี่เล็กๆคือถ้าเป็นไทยอ่ะคนไทยก็จะเรียกอาจจะมองว่าเป็นสลัมอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันคือส่วนที่ให้เช่าได้เว้ยมันคือส่วนที่ให้คนแบบคนในเมืองมาเช่าได้เพราะว่าในเมืองเขาไม่ให้มีสวนใช่ไหมล่ะเขาเลยต้องมาเช่าสวนมันก็เป็นบ้านเล็กๆหลังหนึ่งห้องนอนห้องหนึ่งห้องน้ำห้องหนึ่งแล้วก็เช่าก็จะอยู่ตรงนี้ซึ่งในเยอรมันเนี่ยมันเรียกว่า what's it called again Schrebergarten อ๋ออย่าอันนั้นนะครับก็อาจจะ pronounce ไม่ค่อยออกเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในลิฟต์นะครับมันไม่ใช่ลิฟต์สี่เหลี่ยมคือมันเป็นลิฟต์แบบrectangle ไม่ค่อยขนาดนั้นแต่ว่าก็จองก็จะประมาณนี้ก็ตรงนั้นก็มีเขียน186 เมตรโอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเดินเล่นต่อแล้วกันโอเคแล้ว ก็แยกกับอีวานะครับแล้วสุดท้ายก็กลับมาที่ BMV Welt อีกรอบหนึ่งเพราะว่าจะมาดูพวก collection shop นะครับเดี๋ยวเราเอากระเป๋าลงมาเก็บก่อนดีกว่าเพราะว่ามันก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันโอเคก็ขึ้นมาจากนั่นแล้วจากที่ล็อกเกอร์แล้วก็มาดูนี่ก็เป็นข้างๆของ Merch Store นะครับโอเคสรุปว่าเราก็คือได้หมวกคันนี้มานะครับคือชอบที่ตัวอักษรมันอยู่ตรงนี้มากเลยแล้วมันก็แค่10 กว่ายูโรเองซึ่งก็ถือว่าคุ้มเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บแล้วก็ลองเดินดูเล่นสักนิดนึงแล้วกันนะโอเคตอนนี้ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเดินไปร้านอาหารที่เพื่อนเยอรมันที่เคยจะเดินไปร้านอาหารที่เพื่อนเยอรมันอีกคนหนึ่งเคยแนะนำให้มันชื่อว่าอะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าแต่ว่ามันอยู่สถานีอูบาน3นะครับก็คือสถานีชื่อ University โอเคตอนนี้ก็มาอยู่ที่สถานีOrdensplatz แล้วครับเดี๋ยวจะไปMünchen Residence Munich Residence ละกันเว้ยจะได้อ่านถูกจะไป Munich Residence นะครับแล้วก็ลองรู้ว่าจะเปิดหรือเปล่าMunich Residence เนี่ยมันคือเหมือนแบบเรียกว่าอะไรวังเหรอเหมือนวังคือมันอยู่ข้างๆใกล้ๆกับดาวน์ทาวน์ใกล้ๆกับมูจิเมื่อวานที่เราไปนี่แหละแล้วนี่นะครับพอขึ้นจากสถานีก็เหมือนจะเจอเลยใช่ไหมไม่รู้ดินี่คืออะไรไม่รู้ส่วนนี้ก็เหมือนจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันResidence นี่เป็น Residence หรือเปล่ามั้งโอเคหลังจากลองเช็คแล้วนะครับอันนี้ก็คือCatholic Church นะครับก็อันนี้คือแน่ตั้งแต่ปีคริสตศักราช1600เลยนะครับส่วนนั้นก็คือ Monument อันนี้ถึงจะเป็น Residence ข้างในเนี่ยเป็นอันนี้เป็นส่วนของ Residence ส่วน Residence อยู่ฝั่งข้างในนู่นส่วนทางด้านนี้อันนี้ก็คือช็อปนะครับ
โอเคก็เดี๋ยวตอนเนี้ยน่าจะไปพวกดูพวกอะไรอะเชิร์ชหรือว่าห้างอะไรนี้ก่อนเพราะว่าไอ้การ์เด้นกับมิวนิคเรสซิเดนต์เนี่ยปิดตอน4 ทุ่มนะคะซึ่งแต่ว่าไอเนี้ยไม่รู้ว่าปิดนานแค่ไหนแต่ว่าตรงเนี้ยคือตรงกลางใจกลางอะไรสักอย่างหนึ่งเลยเว้ยเริ่มอย่างแรกได้จากดูโ o ตัสก่อนเลยนะครับนี่คือ Lotus Electra ก็คือรถไฟฟ้าหนึ่งของ Lotus นะครับที่ขายที่ไทยประมาณ6 ล้านกว่าพอๆกับ Mercedes EQE SUV กับ Mercedes QE EQE 53เลยส่วนนั้นก็คือโอเคไหนส่วนนั้นก็คือ Lotus อีกอันหนึ่งไม่รู้จักเว้ยแต่ว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขายแว่นนะครับเดินมาอีกล็อกหนึ่งก็จะเป็น Mercedes มันจะเป็น Mercedes Mercedes Studio Studio defining class since 1886แล้วก็ แน่นอนครับว่าตรงนี้ก็มี EQS โอ้ต้องข้ามกันนะครับก็จะมี Cupra นะครับ Cupra Born นะครับอันนี้คือรถไฟฟ้าอีกคันหนึ่งของ Cupra ยี่ห้ออะไรไม่รู้เหมือนกันหรอก แต่รู้ว่ามันอ่านว่า Cupra โอเคก็เหมือนว่าจะปิดหมดแล้วมั้งเนี่ยใช่โอเคแล้วเราลองกลับไปดูที่เชิร์ชกันก็ได้โอเคแล้วตอนนี้ก็มาอยู่ข้างในเชิร์ชแล้วนะครับก็เหมือนว่ามันกำลังแบบมีนั่นอยู่เลยอ่ะมีพิธีอยู่ใช่มีพิธีอยู่จริงแล้ว Heilige dreifaltiger Gott, Heilige Maria, Heilige Gottes. โอเคก็สรุปว่าจะออกมาจากที่เชิร์ชแล้วนะครับเพราะว่าเหมือนเขากำลังมีพิธีอะไรอยู่สักอย่างนี่แหละฟังไม่รู้เรื่องแต่ว่าได้ยินคำว่า father เหมือนกันเราก็เลยออกมาคือถ้าที่ลองอ่านมันคือมันเป็นภาษาเยอรมันหมดเลยไงก็เลยไม่รู้ว่ามันมีพิธีอะไรอยู่แต่เดี๋ยวตอนนี้เราจะลองเข้าไปดู Resident Munich ดีกว่าโอเคคือตรงนี้ก็เป็นพวก Residence Munich ใช่ปะล่ะมันก็มีมิวเซียมแล้วก็มีร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนว่ามันต้องใช้ทิเก็ตในการเข้านะครับก็โอเคเราจะลองเดินวนๆดูไปก่อนละกันเนาะโอเคเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับก็จะมีเหมือนเป็นใจกลางของอะไรสักอย่างอะรถเข้ามาได้เหมือนกันถังขยะนะครับไม่เคยเห็นเลยถังขยะแล้วก็มีแล้วดูรถนี่สิดูแต่ละคันมัคคอนร้านนี้ก็ Continental ดูเหมือนว่าจะมีงานสำคัญแน่เลยก็เหมือนว่ามันจะอยู่ทางนี้นะครับส่วนทางนี้ก็เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็สวนก็อยู่ข้างหน้าเราไม่ค่อยรู้อ่ะโอเคเราสรุปว่าเราก็ออกมาจากปราสาทนี่แล้วก็เป็นสวนเลยก็คือเราอยู่ทางนี้นะครับโอเคก็สรุปว่ามันต้องซื้อทิเก็ตแต่ว่ามันปิดแล้วก็เดี๋ยวเราก็คงแค่เดินสวนก็พอแล้วกันเนาะ
โอเคก็ต่อมาข้างๆสวนกับ Residence นะครับก็คือจะมีตึกเนี้ยไม่รู้ว่าตึกอะไรแต่ว่าข้างหน้าตึกเนี่ยมีเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเป็นไทยตรงๆก็คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอะไรอย่างเงี้ยอ๋อมันคือ คือมันคือ War Memories นะครับว่าคือแบบอันเนี้ยเนี่ยคือ War Memories War Memory ท่านอ่านว่าอะไรอ่ะ Civilian of มองไม่ค่อยเห็นเลยโอเคแต่ว่าก็มันก็จะประมาณอย่างนี้นะครับส่วนถ้าหันไปทางขวาก็ยังจะเป็นResidence Munich อยู่โอเคข้างหน้าจากตรงนี้นะครับก็คือก็มีอะไรก็ไม่รู้เรียกว่าอะไรแล้วกันเนาะนี่คืออย่างนี้โอเคแล้วนี่ก็คือคำที่มันเขียนข้างหน้ารูปปั้นนะครับก็อ่านไม่ออกเหมือนกันโอเคตอนนี้ก็เกือบจะ6 โมงแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเดินไปที่ร้านที่เพื่อนแนะนำแล้วกันจะได้ดูอะไรระหว่างทางด้วยใช้เวลาเดินประมาณ17 นาทีแล้วก็เดินออกไปอีก5 นาทีก็นั่นแหละเดี๋ยวลองดูก็เราเดินมาที่ขอบของสวนหนึ่งนะครับก็คือมันก็สวยอยู่เหมือนกันระดับหนึ่งเลยแหละที่เนี่ยใช่นั่นแหละลองข้างในสิอ๋อสวยจริงๆโอเคเราก็ออกมาจากปราสาทแล้วนะครับเดี๋ยวจากสวนแล้วเดี๋ยวทีนี้จะเดินไปทางเหนือส่วนข้างหลังนี่ก็มีแท็กซี่นะคะจะเห็นได้ว่าแท็กซี่มันสีครีมเหมือนรถพระที่นั่งเลยแต่เดี๋ยวเราไปเดินไปกันดีกว่าโอเคก่อนจากมาเราเดินมาตรงฝั่งตรงข้ามของนั่นนะครับนี่ก็คือมีลูซิดนะครับก็คือคู่แข่งที่เขาจะคู่แข่งจากอเมริกาที่จะมาแข่งกับเทสลานะครับซึ่งถ้าให้พูดจริงว่าการตลาดของลูซิดเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในโพสิชันที่ดีสักเท่าไหร่เพราะว่าสิ่งที่เขากำลังทำคือเขากำลังจะทำเหมือนเทสลาโอเคเดินมาสักพักนึงจะเห็นได้ว่าเมื่อวานอันนั้นเป็นไดโนเสาร์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไปเมื่อวานนะครับที่มันเป็นเหมือนประตูชัยโอเคแล้วมันก็เป็นถนนยาวมาถึงตรงนี่เลยเมื่อวานไม่เห็นเลยสงสัยเดินเยอะไปหน่อยแล้วก็นี่นะครับ Germany Land of Bausteller เยอะมากมาถึง Bausteller มาถึง construction site นะครับก็คือเยอะมากเลยโอเคแล้วมาถึงร้านที่เพื่อนลียงเพื่อนยูมันแนะนำแล้วนะครับก็ไม่เป็นร้านของซื้อเรื่องอย่างเดียวแต่ว่ามันก็ได้แปลกเหมือนกันแหละถ้ามันนั่งกินคนเดียวโอเคนี่ก็คืออาหารที่สั่งนะครับคือโบลองเนสโอเคงั้นเรากินกันเลยดีกว่าโอเคเราตอนนี้ก็กินอาหารเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวอันนี้กี่โมงแล้วจะ 1:00 แล้วคือมันก็เริ่มมืดเร็วแล้วไงก็เลยเดี๋ยวน่าจะกลับไปเลยดีกว่ามั้งน่าจะไม่เดี๋ยวไปขึ้นแทรมครั้งนี้เราขึ้นแทรมแล้วเดี๋ยวไปลงที่ฮาวบันฮอฟนะครับโอเคตอนนี้ก็อยู่บนแทรมแล้วมันก็น่าจะประมาณนี้แหละโอเคแล้วตอนนี้ก็ลงจากแทรมแล้วนะครับก็คือสถานีที่เราลงเนี่ยมันอยู่ตรงกลางถนนเลยใช่ไหมเขาก็เลยมีทางเชื่อมลงมาใต้ดินด้วยถึงแม้ว่าถนนมันจะแบบกว้างแค่กระติดเดียวก็เถอะแบบ3 เลนคือตะกี้เราอยู่ตรงนั้นเว้ย
เราก็ข้ามมาตรงนี้3 เลนถือว่าเป็นประเทศที่ดีเหมือนกัน โอเคด้วยความที่ช่วงเนี้ยที่ S บานชั้นล่างสระไอแพลตฟอร์ม S บานชั้นล่างมันซ่อมบำรุงใช่ไหมเขาเลยมาใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับพวกรถไฟทั่วไปซึ่งวันนี้เป็นแพลตฟอร์ม 19 แล้วข้างๆแพลตฟอร์ม 19 เนี่ยก็มีรถไฟ ICE ซึ่งจะออกในอีกประมาณ10 กว่านาทีแต่ว่าตอนนี้ปวดฉี่ถ้าเข้าห้องน้ำข้างล่างเนี่ยก็จะแพงต้องเสียตังค์ใช่ไหมล่ะทีนี้เราก็เลยจะมาเข้าห้องน้ำบนรถไฟ ICE แล้วตอนนี้ก็หวังว่ารถไฟจะยังไม่ออกเนาะโอเคตอนนี้กลับขึ้นมาที่ S บาน2แล้วนะครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะวันนี้จะไปที่ Herbert Hausen นะครับที่ Herbert Hausen โอเคแล้วก็เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็กลับมาถึงที่ Heberhausen อีกแล้วนะครับแล้วครั้งนี้ว่าบอกว่าเดี๋ยวพ่อเขาจะมารับสงสัยพ่อคงคอมเพลนว่าเราเดินมาดึกๆคนเดียวมั้งอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีแต่จริงๆถ้าเดินก็ไม่เป็นไรหรอกโอเคก็สรุปมาถึงที่ห้องแล้วนะครับคือเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าพ่อเขามารับไงเพราะเขาขับ BM-3 แล้วคือจริงๆโดยรวมอ่ะไม่ค่อยอยากถ่ายคนเยอรมันสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาคอนเซิร์นเรื่อง privacy ค่อนข้างเยอะซึ่งก็to be fair ก็โอเคอย่าไปยุ่งกับอะไรนี้เยอะเลยเพราะว่าขี้เกียจจะมาเบลอหน้าคนนู้นคนนี้คนนั้นแต่โอเคว่าไม่ได้ถ่ายแต่ว่าเขาก็ลองให้อะไรนะก็ลองขับ i3 BM-3 วนรอบนิดนึงแล้วก็เร่งนิดนึงก็ก็เป็นรถที่ดีเหมือนกันคือเหมือนคือถึงแม้ฐานล้อจะสั้นตัวรถจะแคบแล้วก็ยางหน้ากว้างแค่155เนี่ยมันก็ยัง handling ค่อนข้างดีเหมือนกันส่วนวันนี้เดี๋ยวจะเตรียมของสำหรับพรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้ออกรถประมาณ8 โมงเพราะว่าจากนี้ไปถึงที่นู่นก็คือ850 โลก็ประมาณ8 ชั่วโมงครึ่งก็เจอกันครับโอเคGuten Morgen ตอนนี้ก็ตอนเช้า7 โมงนะครับเดี๋ยวตอนนี้กำลังเตรียมของขึ้นรถอยู่ใช่โอเคถ้าเดี๋ยวออกเดินทางกันโอเคแล้วนี้จะเป็นรถที่จะขับไปที่โครนเนเกนนะครับ800 กิโลก็คือ Volkswagen Up ตอนนี้เติมเบนซินกับ CNG ได้โอเคตอนนี้ก็ออกเดินทางแล้วนะครับก็อยู่บนรถของก็ข้างหลังก็เต็มเลยตอนนี้ก็เจอรถติดก้อนแล้วอยู่หน้าบ้านเลยแต่ว่าโอเคคุยกับอีว่าแล้วว่าเขาบอกว่าน่าจะไม่ได้สลับกันขับเพราะว่าตามประกันรถอะมันสำหรับแค่คนขับคนเดียวไง
ตอนนี้ก็มาถึงที่สต็อปแรกแล้วนะครับก็เติมแก๊สแล้วก็เดี๋ยวเราไปกินในเบอร์เกอร์คิงก็ตอนแรกมันก็เรียกว่าขาแรกนี่ก็200 กว่ากิโลก็ไม่ได้เหนื่อยขนาดนั้นอีว่าขับคนเดียวเพราะว่าเขาบอกว่ามีเรื่องประกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่เขาเลยจะขับคนเดียวแต่ว่าถ้ามัน in case of emergency ก็เดี๋ยวคงเปลี่ยนกันจริงๆแหละอันนี้ก็เป็นเมนูที่ Burger King นะครับ อันนี้น่าเป็นแบบสาขาแบบโบราณหน่อยไม่มีที่นั่นไม่มีที่กดผ่านจองโอเคแล้วนี่นะครับก็มากับว่านี่คือฟูสตี้แล้วก็ชิคเก้นนันเก็ตเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายอันนี้ทั้งหมดก็5.6 ยูโร5.9 ยูโรซึ่งที่เนี่ยดีกว่าที่ดัชอย่างหนึ่งคือคือเรื่อง environment เนี่ยแหละแต่ว่าเขาแบบว่าคือที่ดัชถ้าซื้อสั่งกลับบ้านใช่ไหมมันต้องเพิ่มตังค์แต่ว่าที่เนี่ยไม่ต้องเพิ่มเว้ยโอเคตอนนี้ก็กินเบอร์เกอร์คิงเสร็จแล้วนะครับชิคกี้นัทเก็ตก็อร่อยมากเลยสำหรับ6 ยูโรนั้นก็ได้2 ชิ้นก็ค่อนข้างโอเคแล้วเดี๋ยวตอนนี้จะขับไปอีก280 กิโลเพื่อไปปั๊มแก๊สปั๊มต่อไปแล้วที่นั่นก็จะมีแมคโดนัลด์ใช่ครับวันนี้จะมีแต่ฟาสต์ฟู้ดทั้งนั้นเลยโอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่ดีเมนสตัดนะครับก็ห่างจากที่เก่าประมาณ280 กิโลรวมระยะทางทั้งหมดก็คือ500 นิดๆแล้วกันจำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็เพิ่งเติมแก๊สไปอีกโอเคอันนี้ก็คือในแมคโดนัลด์นะครับก็มีเมนูแบบพวกนี้มีเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเลยแม็กเฟอร์รี่เท่าไหร่วะแม็กเฟอร์รี่3.99 แต่ว่าอันนี้คือผมมีครับแม็กคริสปี้กับโครีฟ้าก็ลิปตันทั้งหมดไม่นี่ทั้งหมด 9.49 ยูโรโอเคอันนี้ก็คือนี่นะครับก็คืออะไรนะชามะนาวโอ้ชิบหายแล้วเปิดอย่างนี้อันนี้คือแม็กคริสปี้ไหนแม็กคริสปี้นี่แม็กคริสปี้อันนี้ก็คือ curry fries โอเคตอนนี้กลับมาที่รถแล้วนะครับก็ปล่อยให้อีวาไปเดินเล่นยืดเส้นยืดสายหน่อยตะกี้ผมก็ไปเดินเล่นด้วยแต่ว่ามันค่อนข้างหนาวนิดนึงแล้วขี้เกียจดิบเสื้อหนาวอยู่ข้างหลังก็เลยกลับมานั่งที่รถนะครับก็ยืดขาสบายๆอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นอย่างที่ว่ากันว่าจริงด้วยเพราะว่ารู้สึกได้ว่าแมคโดนัลด์ที่ต่างประเทศมันก็แย่กว่าที่ไทยพอสมควรเลยโดยเฉพาะแบบพวกเนื้อพวกไก่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไม่รู้ทำไมแต่ว่าอาจจะเดาเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะเรื่องราคาอะไรอย่างงี้ด้วยแหละมั้งที่นี่มันก็ราคาพอๆกับที่ไทยอะไรอย่างงี้เลยแค่ว่าที่
ที่ไทยด้วยความที่ราคามันพอกันใช่ไหมเงินที่เราจ่ายไปมันก็ลงทุนกับอาหารมากกว่าค่าแรงอะไรพวกนี้แต่ก็เหมือนเดิมก็ยังไม่มีประโยชน์เหมือนเดิมแต่ว่าทริปนี้ก็จะกินแต่ฟาสต์ฟู้ดนะครับเพื่อลองว่าของดัตช์กับของดอยช์ต่างกันแค่ไหนโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะออกเดินทางต่อนะครับก็สถานีต่อไปอีก170 กิโลเมตรซึ่งก็จะไปเติมแก๊สอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะขึ้นโอเคเดี๋ยวจะไปเติมแก๊สอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะข้ามชายแดนนะครับเพราะว่าอันนั้นน่าจะเป็นปั๊ม CNG อันสุดท้ายของที่เยอรมันละโอเคตอนนี้ก็มาถึงที่ Salzburgen แล้วนะครับก็อันนี้เป็นที่เติมแก๊สครั้งสุดท้ายแล้วซึ่งตอนนี้ก็กำลังต่อคิวอยู่เพราะว่าที่เติม CNG หรือว่า Compressed Natural Gas มันมีแค่สตอร์แค่ช่องเดียวแล้วกันมีแค่ช่องเดียวต่อสถานที่แต่ถึงแม้ว่าจะมีไอ้ตู้ปั๊มโคตรเยอะเลยโอเคแล้วก็เดี๋ยวต้องรอเพราะเวลาเติมแก๊สก็นานอยู่เหมือนกันแล้วส่วนฝั่งนั้นเนี่ยก็มี Ionity นะครับมี Ionity ก็คือที่ชาร์จ High Power Charger ของ EV และนั่นก็คือราคาของอะไรไม่รู้โอเคแต่ว่าที่สำคัญสุดคือตรงนี้นะครับมี Kentucky Fried Chicken นะครับใช่แล้วคราวนี้เราจะมากินฟาสต์ฟู้ดเชนให้แบบครบทุกอย่างเลยโอเคแล้วคือเทิร์นซะว่าฝั่งเนี้ยมันเสียใช่ไหมฝั่งเนี้ยมันถึงใช้ได้ฝั่งเดียวตอนแรกมันมีรถมีทรัครถบรรทุกจอดอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วทีเนี้ยพอรถบรรทุกออกไปคันเนี้ยมันก็ขับเข้ามาเลยระหว่างที่รถเราอยู่ตรงนี้ไงเพราะว่าเขาไม่รู้คือคันเนี้ยคือเขาก็มาแซงคิวต่อแกมาแซงคิวเติมแก๊สแล้วก็เดินเข้าไปอย่างหน้าตาเฉยเลยคือแซงคิวมันไม่ได้เท่าไหร่หรอกแต่ว่าแค่กลัวว่าแก๊สมันจะหมดแทงเพราะว่าแทงคือไอ้หลังนั่นน่ะมันคือแทงเว้ยมันดูเล็กมากเลยแล้วไอ้คันเมื่อกี้เติมไป70 กิโลคันนี้เติมไปอีก5 กิโลใช่โอเคตอนนี้กำลังเข้าไป KFC แล้วนะครับก็คือที่สุดท้ายของเราวันนี้โอเคแล้วตอนนี้เราก็กลับมาพร้อมกับ KFC นะครับซึ่งคันนี้ก็คือ Hot Wing คือเข้าไปเนี่ยถามเขาว่าขอไก่ที่มันสไปที่มันเผ็ดที่สุดใช่ไหมเขาบอกว่าเรามีแค่ Hot Wing คือเขาน่าจะดูออกแหละจากหน้าตาที่เป็นคนเอเชียแล้วไปถามเขาอย่างนั้นนะเขาน่าจะบอกว่ามึงก็กลับไปกินที่บ้านที่ KFC ที่บ้านแล้วกันเนาะก็เลยลองกินนะก็เดี๋ยวเก็บไว้ชิ้นนึงให้แบ่งอีว่าแล้วเท่าที่ลองชิมแล้วมันก็ไม่เผ็ดแค่นั้นเลยโอเคตอนนี้อีว่าเริ่มจะกลับมาแล้วเดี๋ยวเราจะเช็คลมยางแล้วเดี๋ยวเดินทางไปต่อแล้วกันโอเควันนี้ก็ออกเดินทางแล้วนะครับก็ออกมาตอนประมาณ6:30ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็จะกลับไปที่กรูเนเกนเลยเพราะแต่ว่าก่อนจะนั่นเดี๋ยวแวะดูลิดเดิลก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวไปดูที่ลิดเดิลเลย
โอเคแล้วเราก็แล้วเราก็มาถึงที่ Lidl ในเยอรมันแล้วครับ เดี๋ยวถ่ายคร่าวๆแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะออกไปสรุปให้ว่ามันถูกกว่า หรือแพงกว่า แต่เท่าที่ดูแล้วพวกของสดก็ราคาแบบไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นโอเคเราจะซื้อของเย็นไม่ได้โอเคสรุปว่าเดินLidlเสร็จแล้วนะครับก็ซื้อของไปประมาณ20กว่ายูโรสรุปได้ว่ามันถูกกว่าทุกหลายอย่างคือบางอย่างก็ถูกกว่าแบบมากๆเลยเช่นพวกเส้นสปาเกตตี้แล้วก็ของก็มีเยอะกว่าLidlเพราะLidlเป็นแบรนด์เยอรมันก็เลยมีของเยอะกว่าที่เนเธอร์แลนด์แล้วก็แต่บางอย่างอย่างเช่นแบบพวกกล้วยแล้วก็เนื้อพวกนี้ราคาไม่ได้ต่างกันมากนมก็ไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นแต่ว่าอย่างเช่นเส้นสปาเกตตี้ซอสสปาเกตตี้พวกเครื่องปรุงพวกทิชชู่ของใช้อะไรพวกนี้ต่างกันเยอะกว่าก็ถ้าสมมุติวันไหนได้มาเยอรมันก็คงจะมาซื้ออีกแหละแล้วก็แน่นอนครับว่ามันจะต้องแบบเต็มขนาดนี้เวลามาซื้อของที่เยอรมันโอเคแล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่าแล้วตอนนี้ก็ออกเดินทางขาสุดท้ายแล้วนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งพอดีก็อีก140กิโลแล้วก็จะอีก140กิโลแล้วเราจะถึงที่หมายที่โคโรนัสซึ่งก็ใช้เวลาประมาณแบบชั่วโมงครึ่งก็จริงๆตัดสินใจว่าใช้ทางที่ใกล้ที่สุดละกันถึงแม้เราต้องข้ามบอร์เดอร์ก่อนเพราะว่าคือตอนแรกจะไปทางที่ไกลกว่าเพราะมันได้อยู่ที่เยอรมันนานกว่าแล้วเราได้ advantage จากเรื่องของ speed limit ใช่ไหมล่ะแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาทุ่มหนึ่งแล้วที่เนเธอร์แลนด์ speed limit ก็คือ130ก็คือมันก็พอๆกับที่เราขับความเร็วพอๆกับความเร็วที่เราขับแล้วซึ่งก็แปลว่ามันไม่ได้ซึ่งก็แปลว่าไปทางที่ใกล้สุดน่าจะดีที่สุดโอเคนั่นแหละก็มาถึงที่ขอบชายแดนเนเธอร์แลนด์ Welcome to Netherlandsโอเคตอนนี้ก็ถึงโครนเนเกนแล้วนะครับก็เมื่อกี้เข้าหอไปแล้วก็ไปดูที่จอดรถกับอีว่าแล้วคืออีว่าเขายังไม่ได้ parking permit ก็หมายความว่าเขาต้องจอดนอกเมืองโครนเนเกนแต่ว่าด้วยความโชคดีที่ว่าโคโรนัสมันอยู่ตรงขอบเขตเมืองพอดีเขาก็เลยไปจอดข้างๆสุสานได้แต่ว่าตะกี้ก็ให้อีว่ามาส่งที่Hof Station นะครับเพราะว่าเราต้องมาเอาจักรยานไม่อยากจะมาเอาพรุ่งนี้เพราะว่ามันน่าจะเหนื่อยแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานด้วยเพราะว่าโปรเจกต์
โปรเจกต์ที่มหิดลเนี่ยกลุ่มโปรเจกต์ที่มหิดลเนี่ยเริ่มตามที่ทำงานแหละก็เดี๋ยวนะเราเข้าผิดซอยแบบว่าเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเดินไปก่อนดีกว่าโปรเจกต์ที่มหิดลก็เริ่มมานั่นกันแล้วเริ่มตามกันแล้วเพราะว่าคือมันแบ่งงานเป็น3ส่วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่ได้แบ่งว่าใครทำอันไหนบ้างส่วนคือผมก็เอาโปรเจกต์ส่วนหนึ่งมาทำงานที่นี่เหมือนกันแต่ว่ายังไม่ได้บอกเพื่อนๆนะครับก็นั่นแหละโอเคแล้วก็ทริปนี้ก็เป็นคล้ายๆในฝันเรียกว่าเป็นคล้ายๆในฝันแล้วกันเพราะว่าเคยคิดว่าแบบอยากขับรถบนออโตบานแต่ว่าอันนี้ก็คล้ายๆขับรถบนออโตบานแล้วกันนะเพราะว่าเราก็นั่งรถเขาหมดเลยสรุปใช่แต่คือเราไม่ได้ช่วยอีว่าขับรถเลยแล้วกันนะโอเคแต่เดี๋ยวเราไปสรุปต่อที่โคโรนัสกันเพราะว่าจักรยานยังอยู่นะครับโอ้ถือว่าโชคดีมากเลยโอเค